วัสดีครับ FC ทุกคนครับวันนี้ก็มาเรื่องเกี่ยวกับการเรียงแหวนนะครับบางทีเวลาทำเครื่องอยู่แล้วเกิดสับสนว่าจริงแหวนมันเรียงยังไงเนี่ยก็อยากจะเปิดมาดูแล้วก็อยากจะรู้เร็วๆนะฮะจะได้ประกอบเครื่องเร็วๆอันดับแรกก่อนเลยนะครับแหวนที่อยู่ในตัวลูกสูบนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนี่ครับ3 แถวครับ3 แถว 5 ชิ้นนะครับอันนี้เป็นแหวนอัดตัวที่1นะครับเนี่ยอยู่แถวบนนะครับไอตัวนี้นะครับเวลาเราใส่นะครับเราใส่ให้ตัวอักษรนะครับอยู่ครับตัวหนังสือนี่อยู่บนนะครับส่วนแถวที่2นะครับแถวที่2อันนี้คือแหวนอัดตัวที่2เป็นแหวนสีดำนะครับเราก็ใส่ให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่ข้างบนเหมือนกันคือใส่ลักษณะอย่างนี้ครับโอเคเอาละครับแหวนชุดที่3นะครับชุดที่3เนี่ยจะมี3ตัวนี่ครับก็จะมีนี่ครับมีแหวนลานนะครับแล้วก็แหวนที่ประกบแหวนลานเป็นแหวนกวาดนะครับบนล่างเนี่ยนะครับมี2ตัวนะครับวิธีใส่ก็คือว่าใส่ลงไปในตัวลูกสูบนะครับให้มันเหมือนกับเป็นตัวคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเหมือนตัวยูคว่ำลงนะครับแล้วใส่เข้าไปในตัวของลูกสูบส่วนแหวนไอ้กวาดตัวนี้นะครับมันก็จะมี2ตัวเราก็จะใส่ด้านบนและด้านล่างของตัวแหวนตัวนี้นะครับก็คือจะประกบกันลักษณะนี้นี่ครับประกบกันลักษณะนี้นะแล้วก็วิธีการสังเกตก็คือว่าไอ้ตัวที่จะประกบกับแหวนกวาดเนี่ยนะครับก็คือให้ส่วนที่ด้านคมเนี่ยนะครับอยู่ด้านในก็คือแหวนตัวนี้นะครับมันจะมีลองรูปดูนะครับรูปดูนะครับมันจะมีด้านหนึ่งคมด้านหนึ่งมันไม่คมนะฮะให้ด้านที่มันคมเนี่ยประกบกับไอตัวแหวนกวาดเนี่ยนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างให้ด้านคมอยู่ติดกับแหวนกวาดนั่นเองนะครับโอเคต่อมาก็เรื่องของการเรียงแหวนลูกสูบนะครับตำแหน่งของแหวนนะครับที่อยู่กับลูกสูบอันดับแรกก็คือตำแหน่งของลูกสูบก่อนนะครับสังเกตนะครับลูกสูบเนี่ยนะครับจะมีอักษร IN ตัวนี้ IN อย่างเงี้ย IN ก็คือหมายความว่าเป็นทางด้าน in นะครับทางด้านเข้าก็คือทาง ID เข้าเวลาเราวางตำแหน่งลูกสูบก็คือเราก็ต้องวางให้ตำแหน่งลูกสูบเนี่ยตัว IN เนี่ยอยู่ทางฝั่ง ID นะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่ง I เสียนะครับอันนี้ก็คือเสาเสื้อสูบจะมีอยู่เสาที่1เสาที่2เสาที่3เสาที่4มีอยู่4เสานะครับผมจะเรียงไว้เป็นเลข1 2 3 4แบบนี้นะครับต่อมาก็วิธีการเรียงแหวนแล้วนะครับวิธีการเรียงแหวนเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะครับแต่ว่าที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือเอาแบบวิธีเรียงแบบให้ทนทานกับวิธีเรียงแบบแรงอัดสูงแล้วกันวิธีแรกวิธีทนทานครับทนทานก็มีหลักการอยู่ว่าเรียงแหวนทุกตัวเนี่ยนะครับปากแหวนทุกตัวเนี่ยปากแหวนตรงนี้ครับซึ่งเป็นจุดอ่อนนะครับและเป็นจุดที่กำลังอัดจะรั่วเนี่ยนะครับก็คือว่าให้ปากแหวนทุกตัวเนี่ยอยู่ไกลกับตำแหน่งของไอเสียหรือว่าวาล์วไอเสียตรงนี้นะครับให้มากที่สุดเพราะตรงนี้มันจะมีความร้อนสูงสุดพอมีความร้อนมันจะทำให้ปากแหวนขยายแล้วจุดนี้เป็นจุดอ่อนพอมันขยายปุ๊บมันจะเกิดการสึกหรอเร็วนี่การเรียงปากแหวนนะครับโดยเราจะเรียงที่เสาต้นที่1 2 4นะครับเวลาเราใส่นะครับใส่แหวนเข้าไปนะครับเราจะต้องใส่ตัวเจ้าแหวนลานลงไปก่อนซึ่งเป็นแหวนแถวนี้นะครับแถวที่3แถวล่างสุดนะครับก็คือให้ตำแหน่งของนี่นะครับเจ้าแหวนนะครับเหมือนตัวยูเนี่ยคว่ำลงนะครับแล้วก็เนี่ยครับตรงรอยต่อของมันเนี่ยนะครับไปไว้ที่เสานี่ครับต้นที่4นี่นะครับข้างล่างเลยนะครับอยู่ตำแหน่งแถวที่3เนี่ยนะครับแต่ให้ปากแหวนอยู่ตรงเสาต้นที่4นะครับเนี่ยส่วนแหวนกวาด2ตัวเนี่ยนะครับแหวนกวาด2ตัวเนี่ยนะครับให้ฝั่งที่คมเนี่ยครับประกบเจ้าแหวนลานลักษณะอย่างนี้นะครับฝั่งที่คมเนี่ยนะครับนี่นะครับรูปดูฝั่งในคมนะครับก็ไปประกบกับเจ้าแหวนลานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ปากแหวนนะครับปากแหวนก็คือตัวนี้ปากแหวนคือตัวนี้อยู่ห่างจากแหวนลานเนี่ยประมาณข้างละ10 มิลลิเมตรนะครับเนี่ยอันนี้ตัวล่างสุดนะครับอันนี้ตัวแหวนลานแล้วอยู่ตรงตำแหน่งเสาที่4นะครับเพื่อมันไกลกับไอเสียมากที่สุดแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ประกบกับแหวนลานเนี่ยครับคือแหวนกวาดนี่ครับ2ตัวนี้นะครับห่างกับแหวนลานข้างละประมาณ10 มิลลิเมตรนะครับโอเคต่อไปก็เป็นตัวแหวนแถวที่2นะครับตัวกลางนะครับแหวนตัวกลางเนี่ยจะมีสีดำข้อสังเกตเลยก็เราคือเวลาเราใส่แล้วก็ใส่ให้ตัวอักษรนะครับนี่ครับตัวอักษรในนี้นะครับตัวอักษรเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับตัวอักษรอยู่ด้านบนก็คืออยู่ด้านนี้ใส่ลักษณะอย่างนี้ลงไปนะครับ
ใส่ลักษณะอย่างนี้ลงไปนะครับด้านบนนะครับและใส่แหวนตัวที่2เนี่ยนะครับเราจะใส่ไว้ที่เบอร์2นะครับคือใส่ลงไปลักษณะนี้มาใส่ตรงที่ตำแหน่งเบอร์2นะครับส่วนแหวนตัวที่1นะครับตัวบนสุดนะครับเหมือนกันนะครับแหวนตัวบนสุดจะเป็นแหวนสีขาวนี่ครับเราก็เรียงให้อยู่ในตำแหน่งหมายเลข1นะครับนี่ครับก็เรียงให้อยู่ตำแหน่งหมายเลข1อย่างนี้นี่ครับจะสังเกตเห็นว่านี่นะครับได้ครบตามองค์ประกอบก็คือว่า1ก็คือแหวนทุกตัวไม่อยู่ตรงกันนะครับเพราะถ้าแหวนทุกตัวอยู่ตรงกันเนี่ยมันจะมีรอยรั่วแถวเดียวกันก็กำลังอัดก็จะสูญเสียแหวนด้านบนสุดอยู่ตำแหน่งที่1แหวนสีดำอยู่ตำแหน่งเสาที่2ส่วนแหวนลานอยู่ตำแหน่งที่4แล้วก็มีแหวนกวาด2ข้างเนี่ยนะครับอยู่ทางซ้ายและทางขวาเนี่ยห่างกันประมาณข้างละ10มิลลิเมตรไม่เกินหรือ15มิลลิเมตรก็ได้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับต่อไปการเรียงแบบกำลังอัดสูงนะครับต้องพยายามเรียงปากแหวนเนี่ยครับให้มันบาลานซ์กันนะครับจะได้เกิดการรั่วน้อยที่สุดนะครับโอเคแล้วก็เรียงอย่างนี้นะครับแหวนตัวล่างสุดเนี่ยนะครับแหวนลานเนี่ยนะครับเราก็เอาตัว U ไว้ด้านล่างเหมือนกันแต่เราปากแหวนลานเนี่ยครับไว้ตรงนี้เลยลงมาทางฝั่งไอเสียเลยนี่ครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อีกเหมือนกันเจ้าแหวนกวาดเนี่ยนะครับตัวล่างก็มันจะมีแหวนกวาดตัวล่างนะครับก็ไว้นี่ครับเนี่ยอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันนี่ครับปากของมันเนี่ยครับส่วนแหวนตัวที่2นะครับแหวนตัวที่2เราไว้ตรงตำแหน่งนี่ครับเลข4ปากแหวนไว้ตำแหน่งเลข4นี่ครับแหวนตัวที่1ไว้ที่ตำแหน่งเสาที่1นี่ครับการเรียงลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้ปากแหวนเนี่ยบาลานซ์กันมันก็จะได้แรงอัดสูงนะครับคือการรั่วของแรงอัดจะน้อยนะครับพอสมมุติว่ามีแรงอัดรั่วตรงแหวนตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็กว่าจะรั่วไปตำแหน่งของแหวนตัวที่2ก็จะต้องผ่านเนี่ยครับเนื้อแหวนเยอะก็แต่มันจะรั่วน้อยที่สุดนะครับเสร็จแล้วครับการเรียงแหวนครับขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ Subscribe ครับผม